สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนิดอายุ62ปีเพิ่งเกษียณจากการเป็นข้าราชการมาได้2 ปีแล้ว ชีวิตตอนนี้ของฉันเรียบง่ายมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็รดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ชงกาแฟหอมๆสักแก้ว แล้วนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่ระเบียง วันนี้ฉันอยากมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง เกี่ยวกับการลงทุนที่กลายเป็นเพื่อนแท้ในวัยเกษียณของฉัน นั่นคือตราสารหนี้ค่ะ มันอาจจะฟังดูเป็นคำที่ไกลตัว หรือเหมือนศัพท์เทคนิคที่นักการเงินชอบใช้กัน แต่สำหรับฉัน มันคือทางเลือกที่ทำให้ฉันนอนหลับฝันดี ไม่ต้องคอยกังวลว่าเงินเก็บทั้งชีวิต ที่อุตส่าห์กัดฟันอดออมมาจะหายไปกับอะไรที่ไม่แน่นอน ย้อนกลับไปสมัยที่ฉันยังทำงานอยู่ ฉันเป็นข้าราชการในหน่วยงานเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ งานของฉันส่วนใหญ่คือจัดการเอกสารและประสานงาน ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย แต่ฉันก็พยายามเก็บออมมาตลอด เพราะฉันรู้ว่าวันหนึ่งที่ฉันเกษียณ ฉันอยากมีเงินไว้ใช้แบบไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน เพื่อนร่วมงานของฉันบางคนชอบคุยกันเรื่องการลงทุนค่ะ มีอยู่วันหนึ่งในห้องทำงาน เพื่อนชื่อพี่แหม่มเล่าให้ฟังว่าเธอซื้อหุ้นตัวหนึ่งไป แล้วกำไรพุ่งขึ้น 20% ภายในเดือนเดียว ฉันฟังแล้วตื่นเต้นแทน แต่ไม่กี่วันต่อมา พี่แหม่มก็มาบ่นว่าราคาหุ้นดิ่งลงจนขาดทุนไปครึ่งหนึ่ง ต้องกินมาม่าปลอบใจทั้งอาทิตย์ ฉันนั่งฟังแล้วใจมันสั่นๆค่ะ ไม่ใช่เพราะอยากลอง แต่เพราะกลัว ฉันเป็นคนที่กังวลอยู่แล้ว ถ้ามาลงทุนอะไรที่ขึ้นลงแบบรถไฟเหาะ ฉันคงนอนไม่หลับแน่ๆ ฉันเลยตั้งเป้าไว้ว่าต้องหาวิธีเก็บเงินที่มันมั่นคง ปลอดภัย และให้ผลตอบแทนได้บ้าง ไม่ต้องเยอะ ขอแค่พอกินพอใช้ในวัยเกษียณก็พอ จุดเปลี่ยนของฉันเกิดขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้วค่ะ วันนั้นเป็นวันหยุด ฉันเห็นโปสเตอร์งานสัมมนาการเงินที่ห้องสมุดชุมชนใกล้บ้านเขียนว่าวางแผนการเงินเพื่อเกษียณอย่างมั่นคง เข้าได้ฟรี ฉันเลยชวนน้องสาวไปด้วยกัน วิทยากรเป็นผู้ชายวัยกลางคน สวมแว่นตากรอบหนา ใส่สูทสีเทาดูภูมิฐาน เขาพูดถึงตราสารหนี้ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและเป็นกันเอง ฉันนั่งฟังแล้วรู้สึกว่านี่มันใช่เลย เขาอธิบายว่าตราสารหนี้ก็เหมือนเราเป็นคนปล่อยกู้ให้คนอื่นยืมเงิน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือบริษัทใหญ่ๆ แล้วเขาจะคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้เราตามกำหนดเวลา เขายกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า สมมติคุณซื้อพันธบัตรรัฐบาล100,000 บาท ดอกเบี้ย 3% ต่อปี คุณจะได้เงินคืนแน่นอน แถมมีดอกเบี้ยให้ทุกปีด้วย ฉันนึกในใจว่าอ้าวนี่มันเหมือนฝากเงินในธนาคารเลยนี่นา แต่ที่ทำให้ตาโตคือ เขาบอกว่าผลตอบแทนมันดีกว่าฝากประจำ ที่ดอกเบี้ยตอนนั้นแค่ 0.5% เสียอีก โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาล ที่รัฐบาลเป็นคนออกให้ โอกาสผิดนัดแทบเป็นศูนย์ เพราะถ้ารัฐบาลเบี้ยว ประเทศก็คงล้มละลายไปแล้ว หลังจากวันนั้น ฉันกลับบ้านมาพร้อมความตื่นเต้นเต็มเปี่ยมค่ะ เย็นนั้นฉันนั่งที่โต๊ะกินข้าว เปิดคอมพิวเตอร์เก่าๆที่ลูกชายเคยทิ้งไว้ให้ หาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต ฉันอ่านไปอ่านมาก็ยิ่งชอบ ฉันเจอว่าตราสารหนี้มีหลายแบบเลยค่ะ นอกจากพันธบัตรรัฐบาล ที่ออกโดยกระทรวงการคลังแล้ว ยังมีหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนด้วย เช่นหุ้นกู้ของบริษัทไฟฟ้าชั้นนำ หรือธนาคารใหญ่ๆ แต่ฉันคิดว่าตัวเองยังใหม่กับเรื่องนี้ เลยตัดสินใจเริ่มจากพันธบัตรรัฐบาลก่อน เพราะมันดูปลอดภัยที่สุด วันรุ่งขึ้นเป็นวันจันทร์ ฉันโทรหาน้องป๊อป เด็กหนุ่มที่ทำงานธนาคารใกล้บ้าน
เขาเคยช่วยฉันเรื่องกู้เงินซื้อบ้านเมื่อ10 ปีที่แล้ว น้องป๊อปพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงว่า พี่นิดสนใจพันธบัตรเหรอ ดีเลยครับช่วงนี้มีพันธบัตรอายุ5 ปี ดอกเบี้ย 2.5% ต่อปีออกใหม่พอดี พี่ลองเริ่มซักก้อนไหม ฉันถามกลับไปแบบกล้ากลัวว่า แล้วถ้าซื้อไปแล้วรัฐบาลไม่คืนเงินล่ะ น้องหัวเราะดังลั่นแล้วบอกว่า พี่ครับรัฐบาลยังไงก็ไม่เบี้ยว ถ้าเบี้ยวคือประเทศล้มละครับ แถมพันธบัตรมันซื้อขายผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย ปลอดภัยหายห่วง ฟังแล้วฉันรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยตัดสินใจลองดู ฉันตัดสินใจเอาเงินเก็บ ที่ได้จากโบนัสตอนทำงาน500,000 บาท ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลครั้งแรกค่ะ วันนั้นฉันขับรถไปธนาคารด้วยตัวเอง น้องป๊อปนั่งอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด เขาบอกว่าเงินก้อนนี้จะอยู่กับรัฐบาล5 ปี ระหว่างนั้นทุก6 เดือน ฉันจะได้ดอกเบี้ยครั้งละ 6,250 บาท รวมปีละ 12,500 บาท พอครบกำหนดในปีที่ 5 เขาจะคืนเงินต้น 500,000 บาทให้ทั้งก้อน ฉันหยิบสมุดโน้ตเล่มเล็ก ที่พกติดกระเป๋ามาคำนวณดูตรงนั้นเลย ปรากฏว่า5 ปีฉันจะได้ดอกเบี้ยรวม 62,500 บาท แบบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รอเงินเข้า ตอนนั้นรู้สึกเหมือนเจอขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในที่ปลอดภัยสุดๆ ฉันเซ็นเอกสารด้วยมือที่สั่นนิดๆเพราะตื่นเต้น แล้วน้องป๊อปก็ยื่นใบรับรองการซื้อพันธบัตรมาให้ ฉันเก็บมันไว้ในแฟ้มสีแดงที่บ้านอย่างดี หลังจากเกษียณมา2 ปี ฉันเริ่มเห็นผลลัพธ์จริงๆค่ะ ดอกเบี้ยจากพันธบัตรเข้ามาตรงเวลาทุกครั้ง ทุกวันที่ 15 มิถุนาและ 15 ธันวา เงิน 6,250 บาทจะโอนเข้าบัญชีฉันอัตโนมัติ ฉันเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่นซื้อกาแฟลาเต้ร้อนแก้วโปรดที่ร้านหน้าหมู่บ้าน แก้วละ 40 บาทเกือบทุกเช้า หรือบางทีก็พาเพื่อนๆวัยเดียวกันไปกินข้าวนอกบ้านที่ร้านอาหารแถวตลาด บางเดือนฉันเก็บดอกเบี้ยไว้เผื่อซื้อของใช้ในบ้าน เช่นหม้อหุงข้าวใบใหม่ตอนปีที่แล้วที่ราคา 2,000 บาท มันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนโตที่ทำให้ฉันรวยขึ้นมาได้ แต่มันคือความรู้สึกอุ่นใจที่เงินเก็บของฉันยังอยู่ และยังทำงานให้ฉันต่อไป ฉันไม่ต้องคอยนั่งลุ้นหน้าจอเหมือนคนที่เล่นหุ้น แค่รู้ว่าเงินของฉันปลอดภัย และมีดอกเบี้ยมาให้ใช้อย่างสม่ำเสมอ จากประสบการณ์ของฉันอยากชวนเพื่อนๆวัยเกษียณ หรือแม้แต่คนที่ใกล้เกษียณ ลองมองตราสารนี้เป็นทางเลือกดูค่ะ ถ้าอยากเริ่มแบบไม่เสี่ยงเลย แนะนำพันธบัตรรัฐบาลก่อนเลย เพราะมันเหมือนมีรัฐบาลคอยรับประกันให้ เขามีทั้งแบบอายุสั้น 1-3 ปี ไปจนถึงแบบยาว10 ปี แล้วแต่เราจะเลือก ถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยสูงกว่านี้หน่อย ก็ลองดูหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่ๆที่มีเครดิตดี เช่นบริษัทพลังงานที่รัฐบาลถือหุ้น หรือธนาคารชั้นนำที่เราคุ้นชื่อกันดี แต่อย่าลืมเช็คข้อมูลดีๆนะคะ ดูว่าเขามีประวัติชำระหนี้เป็นยังไง เคยผิดนัดหรือเปล่า เพราะถึงจะปลอดภัยกว่าหุ้น แต่ก็ยังต้องเลือกที่มั่นคงจริงๆ ฉันเคยไปงานสัมมนาครั้งที่ 2 เขาสอนให้ดู อันดับความน่าเชื่อถือ หรือเครดิตเรตติ้ง เช่นถ้าเป็น AAA หรือ AA แปลว่าปลอดภัยมาก ตรงนี้สำคัญมากค่ะ ทุกวันนี้ฉันเริ่มขยับไปลองลงทุนในตราสารหนี้แบบอื่นเพิ่มแล้วค่ะ เช่นหุ้นกู้เอกชนที่ให้ดอกเบี้ย 4% ต่อปี ฉันลงเงินไป 200,000 บาทเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ได้ดอกเบี้ยมาแล้ว2 งวด รู้สึกดีมาก แต่อย่างที่บอก ฉันก็ยังไม่ทิ้งพันธบัตรรัฐบาล เพราะมันเหมือนหลักฐานที่มั่นคงของพอร์ตฉันเคยคุยกับน้องป๊อปเมื่อเดือนที่แล้ว เขาบอกว่า
พี่นิดเก่งมากเลยครับ เริ่มจากศูนย์ ตอนนี้กลายเป็นนักลงทุนตัวจริงแล้ว ฉันหัวเราะแล้วบอกไปว่า พี่ไม่ได้อยากเก่ง แค่อยากนอนหลับฝันดีก็พอ ฉันมองว่าการลงทุนมันเหมือนการปลูกต้นไม้ค่ะ ถ้าเราเลือกดินดี รดน้ำถูกวิธี รากมันก็จะแข็งแรง และให้ผลกับเราได้ยาวๆ ฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะจุดประกายให้ทุกคน ลองหาวิธีทำให้เงินเก็บของตัวเองเติบโตแบบสบายใจดูนะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว แค่ค่อยๆเรียนรู้เหมือนที่ฉันทำ ถ้ามีคำถามอะไร ถามฉันได้เลยค่ะ เพราะฉันเองก็ยังเรียนรู้อยู่ทุกวันเหมือนกัน หรืออาจจะลองถามผู้เชี่ยวชาญที่ธนาคารใกล้บ้านก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่วันนี้อยู่กับฉันตั้งแต่ต้นจนจบ หากคิดว่าเรื่องราวของฉันมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆที่รักของคุณ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ